ดีครับผมเฉลิมเกียรติมีสังเกตวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการขึ้นและลงด้วยอุปกรณ์ Descender นะครับโอเคสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราเข้ามาถึงเชือกแล้วนะครับให้เรานำอุปกรณ์แบ็กอัพนะครับเข้ามาใส่เป็นอันดับแรกนะครับอันดับต่อไปให้เรานำเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับมาใส่ที่อุปกรณ์ Descender ของเราใส่อุปกรณ์ Descender เสร็จแล้วจากนั้นให้เอา Hand Extender ขึ้นมาสำหรับวิธีการปีนนะครับอันดับแรกก็คือเราจะทำไปทีละสเต็ปนะครับสเต็ปที่1คือดันแบ็กอัพขึ้นไป1สเต็ปที่2ดัน Hand Extender ขึ้นไป2นะครับสเต็ปที่3คือยืนขึ้นพร้อมกับดึงเชือกสวนทางขึ้นไป3 4นั่งลงแล้วก็ทำต่อเนื่องนะครับ1 2 3 4สำหรับวิธีการลงเมื่อเราพร้อมที่จะลงแล้วให้เราปลด Hand Extender ออกจากนั้นให้เราปรับแบ็กอัพให้เป็นออโต้นะครับเมื่อเราปรับแบ็กอัพให้เป็นออโต้แล้วพร้อมที่จะลงก็ให้เราเริ่มโรยตัวลง